หลังจากที่แก๊งทะลุวังเข้าคุกกันยกกวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นบุ้งตะวันแฟรงค์ซึ่งทั้งหมดประกาศว่าจะอดอาหารประท้วงนั้นขณะที่บุ้งอดอาหารเข้าสู่วันที่ 23 แล้วส่วนตะวันและแฟรงค์สองผู้ต้องหาที่ป่วนขบวนเสด็จหลังถูกส่งเข้าเรือนจำก็ประกาศอดอาหารและน้ำเช่นเดียวกันตามรอยรุ่นพี่อย่างบุ้งณวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 แล้วขณะที่ก่อนหน้านี้ Facebook ของตะวันได้โพสต์เนื้อหาระบุว่าวันนี้ทนายความและเพื่อนเข้าเยี่ยมตะวันเรือนจำได้ส่งตัวตะวันมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วยืนยันไม่ประกันตัวอดน้ำอดอาหารและฝากบอกแฟรงค์ว่าให้อดทนขณะที่แฟรงค์ยืนยัน3ข้อเรียกร้องอดน้ำอดอาหารและไม่ประกันตัวไม่ต้องให้ใครมาเยี่ยมยกเว้นทนายไม่ต้องแจ้งญาติด้านผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยก็ได้กล่าวถึงประเด็นนี้โดยบอกว่าหลังได้ข่าวกลุ่มทะลุวังทะลุกรงหรือทะลุคุกอะไรต่างๆที่ตนไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มทะลุอะไรกลุ่มทะลุพวกนี้ได้มีการออกข่าวว่าจะอดข้าวอดอาหารประท้วงเรื่องความยุติธรรมหรือที่เรียกว่าอายุติธรรมตนอยากจะบอกว่าในกรณีที่เขาอดข้าวอดน้ำเรียกร้องความสนใจและเรียกร้องวิธีการใดๆก็แล้วแต่มีคนถามว่าถ้าตนเป็นเจ้าหน้าที่จะแก้ปัญหาอย่างไรเมื่อวัน2 วันนี้เราได้ข่าวว่ากลุ่มทะลุวังได้มีการออกข่าวว่าจะอดข้าวอดอาหารประท้วงเรื่องความยุติธรรมเรียกร้องความสนใจและจะเรียกร้องวิธีการใดๆก็แล้วแต่มีคนถามผมบอกว่าถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่จะแก้ปัญหาอย่างไรทางนี้ผู้การแต้มยังบอกอีกว่าถ้าตนเป็นเจ้าหน้าที่จะเอาข้าวไปให้เขากินเขาไม่กินก็เอากลับเอาน้ำไปให้เขากินเขาไม่กินก็เอากลับเพราะว่าเราไม่สามารถจะแหกปากแล้วเอาข้าวยัดเข้าไปในปากเขาได้เพราะถ้าทำอย่างนั้นมันผิดกฎหมายเดี๋ยวหาว่าเราไปทำร้ายร่างกายรังแกเขาอีกดังนั้นเราก็ปฏิบัติตามกฎหมายแต่เมื่อเขาเจ็บป่วยหรือเป็นไข้หรือเกิดอะไรแทรกซ้อนขณะอดอาหารเราก็พาไปส่งโรงพยาบาลให้หมอรักษาตามหลักมนุษยธรรมแต่บอกได้เลยว่าเขาไม่กินไม่ดื่มไม่ต้องไปให้มันปล่อยมันไปจะได้รับชะตากรรมเพราะว่าเราไม่สามารถจะแหกปากและเอาข้าวยัดไปในปากเขาได้เพราะถ้าทำอย่างนั้นมันผิดกฎหมายเดี๋ยวหาว่าเราไปทำร้ายร่างกายรังแกเขาอีกดังนั้นเราก็ปฏิบัติตามกฎหมายแต่เมื่อเขาเจ็บป่วยหรือเป็นไข้หรือเกิดอาการอะไรแทรกซ้อนขณะอดอาหารเราก็พาไปส่งโรงพยาบาลให้หมอรักษาตามหลักมนุษยธรรมแต่บอกเลยว่าถ้าเขาไม่กินไม่ดื่มไม่ต้องไปให้มันปล่อยมันไปจะได้รับชะตากรรมครับขอบพระคุณครับตัดกลับมาที่ศาสดา3 นิ้วตัวพ่ออย่างนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าโนสนโนแคร์โพสต์ภาพอวดมื้อหรูลงในโซเชียลแถมจิบไวน์กันแบบชิลๆโดยนายปิยบุตรเขียนบรรยายความหรูหราไว้ด้วยว่ามาร้านครั้งแรกประทับใจมากอาหารอร่อยทุกอย่างมีเมนูอาหารฝรั่งเศสหลายอย่างที่แม้แต่ในฝรั่งเศสก็ยังหาทานยากบรรยากาศดีของหวานดี selection ไวน์ก็ดีงานนี้ทำเอาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าทนไม่ไหวถึงกับต้องนำภาพที่นายปิยบุตรโพสต์มาแชร์ต่อพร้อมกับเขียนข้อความประกอบว่าแกนนำระดับมาสเตอร์มายด์ก็ต้องกินหรูอยู่สบายฝ่ายไดนิ่งมันเป็นธรรมดาของชนชั้นศักดินาที่ความเหลื่อมล้ำเป็นสิ่งที่อาจจะยอมรับได้เพื่อให้กงล้อแห่งการเวลาบทขยี้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่มีชนชั้นนำคนใดมีชีวิตที่ยากลำบากคนยากจนต่างหากที่ยอมถูกกดขี่เองเพื่อชนชั้นศักดินาของเขาเองเนื้อนุ่มละมุนลิ้นย่อมละเมียดละไมกว่าเรียวรวงข้าวและหยาดเหงื่อที่หลั่งรินของชาวนาชาวไร่ผู้ยากจนการจิบเมรัยชั้นเลิศจากต่างประเทศย่อมเป็นอภิสิทธิ์ของชนชั้นนำกระดุมพีพึงแสวงหาความรื่นเริงรมและประเทืองสติปัญญาการร่ำสุรา
ทำให้ขบคิดปรัชญาอันลึกซึ้งแยบคายได้งดงาม สามารถดัดจริตประดิษฐ์วัฒกรรมให้ซาบซึ้งตรึงใจชนชั้นชาวนาผู้ยากจนและกรรมกร ผู้อุทิศหยาดเหงื่อแรงงาน ผู้ทุกข์ทนเพื่อโลกที่ดีกว่าเดิม กุสุมรสอันเกิดจากโอชะแห่งแผ่นดิน จะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของชนชั้นนำทางปัญญา ให้ทำหน้าที่สร้างความกระจ่างทางปัญญา ให้กับปวงชน ผู้มืดมนทางปัญญา ให้ลุกโชนสว่างไสวไปทั่วทั้งแผ่นดิน พวกเจ้าทั้งหลายจงฟังข้า ต่อมายังระบุอีกว่าในขณะที่ตะวันกับแฟรงก์กำลังอดอาหารประท้วงการจับกุมและฝากขัง วงเล็บอดจริงไหมไม่รู้ นายปิยบุตรแสงกนกกุลก็กำลังละเลียดละเมียดละไมกินไฟน์ไดนิ่งสุดหรูพร้อมจิบไวน์ชั้นดี จบการรายงานข่าวคนเราไม่เท่ากันจริงๆ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นอย่างมาก เช่น หลอกเด็กไปตายนั่งจิบไวน์สบายใจ หัวขบวนนั่งจิบไวน์หางแถวประท้วงขออดตายในคุก ความเท่าเทียมก็แค่วัฒกรรม เอาคนอื่นออกหน้าตัวเองกินหรูอยู่สบายใช้เด็กไปติดคุก สาวกมันถูกข่มขี่โดยไม่รู้ตัวหลงผิดรับใช้คนแบบนี้ได้ไงไม่โง่ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร ล่าสุดทวิตเตอร์เจ๊จุกคลอง3ก็ได้โพสต์ทวิตภาพและข้อความระบุว่าบุ้งและตะวันอดน้ำอดอาหารมาหลายวันจนใกล้ตุยแล้วชาวด้อมส้มและทีมงานสสก้าวไกลยังไม่ออกมาช่วยกันส่งเสียงไปหาผู้มีอำนาจกันอีกหรือคะตอนนี้ต้องการมวลชนที่เป็นคนรุ่นใหม่นักศึกษานักวิชาการด่วนค่ะปล่อยให้ลุงป้ามายืนแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวนะคะถ้าไทยเฉยเราจะตายกันหมดนะคะ